โอเค สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องการตั้งค่าบอร์ดกันนะครับหลายๆคนเนี่ยมีคำถามมาเยอะมากเลยว่าตั้งยังไงดีตั้งยังไงดีนะครับผมก็จะมาให้จุดพิจารณาแล้วกันนะครับจะได้ง่ายขึ้นนะฮะหลักๆเลยนะครับบอร์ดเนี่ยค่าเดิมเนี่ยต้องบอกว่ามันดีมากๆอยู่แล้วมันดีแบบดีอ่ะดีดีจนผมรู้สึกว่าไม่น่าจะต้องปรับอะไรแต่มันก็มีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยควรปรับตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะบรรทัดนี้เลยนะครับโหมดเพิ่มหลอดนะครับสำหรับกริด EA ตัวนี้เป็น EA กริดนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเพิ่มหลอดหรือการออกหลอดเมื่อแก้ออเดอร์เนี่ยสำคัญมากนะครับมันจะมีตัวแก้อยู่เยอะมากนะครับใครคอนเซอร์เวทีฟหน่อยก็อาจจะคงที่นะครับไม่เพิ่มหลอดเช่นถ้าเราเปิด 0.01 นะครับไม้ต่อไปก็เป็น 0.01 ไม้ต่อไปก็เป็น 0.01 ไปเรื่อยๆนะครับข้อดีคือดอดาวจะน้อยมากนะครับข้อเสียคือการแก้ออเดอร์จะยากในกรณีที่กราฟไปไกลๆนะครับมันจะโดนลากหลายไม้นะครับต่อมานะครับอันที่2ก็คือเพิ่มค่าทีละที่กำหนดสมมติผมตั้งค่าตรงนี้แล้วเพิ่มตรงนี้เป็น 0.01 ออเดอร์แรกเป็น 0.01 ครับออเดอร์ที่2เป็น 0.02 เพราะว่ามันจะเพิ่มทีละ 0.01 ออเดอร์ที่3ก็คือเอาออเดอร์ที่2มาบวกกับออเดอร์นี้ก็จะเป็น 0.03 ไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ 0.04 0.05 ไปเรื่อยๆนะครับข้อดีก็คือหลอดโตแบบลีเนียร์นะครับช้าๆนะครับเอ่อแล้วมันก็จะเสี่ยงกว่าแบบแรกที่เราได้พูดกันไปแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสในการเขาเรียกอะไรครับย่อกลับมาแล้วเคลียร์ออเดอร์ได้สูงกว่านะครับอันที่3อันเนี้ยนะครับเป็นตัวคูณเลยนะครับคูณ 1.5 เอาออเดอร์เก่ามาคูณ 1.5 ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งยิ่งคูณเยอะนะครับหลอดก็จะบวมก็จะใหญ่สุดท้ายก็ถ้าโดนลากหลายออเดอร์หลอดมันก็จะขึ้นไปเป็นหลอด5หลอด10อะไรเงี้ยพอร์ตก็จะแตกได้เลยนะครับมีวิธีการใช้ให้ปลอดภัยขึ้นคือไปกำหนดตรงนี้นะครับmax lot cap สมมุติเราบอกว่าเรากรอกแค่5หลอดนะครับไม่ไอตัวเนี้ยไม่ว่ามันจะคูณไปยังไงก็แล้วแต่มันจะออกออเดอร์ไม่เกิน5หลอดนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยใช้ได้กับทุกฟังก์ชันของตัวนี้นะครับโอเคต่อมาก็เพิ่มทุกๆ x position ความหมายเหมือนอันที่2เลยเพิ่ม 0.01 แต่ว่าอันเนี้ยมันเพิ่มทุกออเดอร์เลยใช่ไหมฮะ 0.01 ไป 0.02 ไป 0.03 ไป 0.4 แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเพิ่มทุก 0.01 ทุกๆ5ออเดอร์มันก็จะเป็น 0.01 0.01 0.01 0.01 ไป5ออเดอร์แล้วก็จะเป็น 0.02 0.02 0.2 0.2 ไป5ออเดอร์แล้วก็จะเป็น 0.03 0.3 0.3 ไป5ออเดอร์นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับได้จะเพิ่มทุกๆ2ออเดอร์ทุกๆ10ออเดอร์ทุกๆกี่ออเดอร์ก็แล้วแต่นะครับเริ่มงงกันยังครับหัวบวมยังครับเริ่มเหนื่อยกันยังครับนี่แค่ฟังก์ชันหลอดนะครับต่อมาฟิโบนัชชีตัวนี้จะคล้ายๆตัวคูณตัวนี้เลยแต่การคูณแบบฟิโบเนี่ยมันจะเป็นการคูณแบบเออเขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างการลีเนียร์กับการมัลติพายอ่ะครับมันจะเป็นการเพิ่มหลอดแบบถ้าใกล้เคียงจริงๆอ่ะมันจะเหมือนตัวคูณ 1.5แหละแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเริ่มช้ากว่าแล้วก็หลอดตอนได้ท้ายจะบวมเยอะกว่าซึ่งมันก็ make sense อยู่นะเพราะถ้าหลอดตอนได้ท้ายมันบวมเยอะแล้ว position มันดีอ่ะมันก็จะเคลียร์ออเดอร์ได้ไวกว่านะครับผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบก็คือตัว power law power law เนี่ยนะครับเพื่อนๆลองเอาคำว่า power law ไปค้นใน Google ได้เลยนะครับมันจะมีตัวเลขพิเศษอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัว n ตัวเนี้ยนะครับซึ่งตัว n ตัวเนี้ยนะครับถ้าเรากรอกไปว่า 0.5 มันก็จะเป็นเหมือนกับ square root หรือเปล่านะครับกรอกเป็น1ก็จะเป็น linear กรอกเป็น 1.5 ก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งกรอกเป็น2ก็จะเป็น quad ซึ่งเอาเป็นว่าผมเดี๋ยวผมทำคู่มือละเอียดให้นะ
ตัวเนี้ยเพื่อนๆลองถ้าอยากใช้นะผมก็ชอบนะตัวเนี้ยผมใช้แล้วผมใช้ค่า 1.5 แล้วผมไปลองกับกราฟแรงๆมามันรอดหลอดมันไม่บวมใหญ่มากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินขนาดนั้นค่อนข้างชอบนะครับลองค่า 1.5 ลองค่า0ลองค่า1ลองค่า2ดูนะครับลองเทสดูนะครับแล้วเพื่อนๆจะได้คำตอบอะไรบางอย่างนะครับถ้าไม่ลองไม่รู้นะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น Dynamic Multiply คล้ายๆกับไอ้เพิ่ม Multiply อันนี้แหละคล้ายๆกับตัวนี้แหละคูณทีละค่าที่กำหนดแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น Dynamic Multiply ก็คือออเดอร์ที่2จะคูณหรือไม่คูณถ้าไม่คูณเราใส่1กรอกได้ออเดอร์ที่3จะคูณ 1.5 หรือคูณ2ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับออเดอร์ที่2นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะคูณเท่าไหร่ก็กรอกไปนะครับเนี่ยออเดอร์ที่3จะคูณเท่าไหร่ก็กรอกไปนะครับมันจะมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะจะงงไหมเนาะง่ายๆนะอันเนี้ยออเดอร์ที่2คูณเท่าไหร่ใส่ไปออเดอร์ที่3ถึง5นะครับคูณเท่าไหร่ใส่ไปตรงนี้ออเดอร์ที่6ขึ้นไปนะครับเนี่ยทำไมผมต้องบอก3ถึง5ก็คือมันเริ่มที่3ใช่ไหมครับแล้วก็4 5อันเนี้ยเริ่มที่6เพราะงั้นเนี่ยออเดอร์ที่3ถึง5เราจะคูณเท่าไหร่สมมติคูณ2เนี่ยเยอะไปหรือเปล่าเยอะไปก็ไปลดได้นะครับอาจจะเป็นคูณสัก 1.4 ก็ได้หรือคูณ 1.7 1.8 อะไรเงี้ยแล้วแต่เพื่อนๆนะก็ได้นะครับออเดอร์ที่6ขึ้นไปเราจะลดตัวคูณลงเหลือ 1.2 ก็ได้นะครับตัวเนี้ยมันก็จะมีความพิเศษหน่อยนะครับเป็นไดนามิกนะครับก็ลูกเล่นจะเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ Max Cap นะครับไม่ให้เปิดหลอตใหญ่ที่สุดคือเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับโอ้โหเกือบ10 นาทีนะครับงั้นคลิปเนี้ยขอให้เป็นของหลอดเซตติ้งเลยนะครับเอาเป็นว่าไปดูเลยคลิปเนี้ยยาวๆว่าเพื่อนๆลองหาค่าที่ชอบแล้วมาบอกผมหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบตัวไหนถูกจริตกับอันไหนลองแบ็กเทสลองเดโมแล้วอันนี้แหละค่านี่แหละใช่เลยคืออะไรนะครับของเพื่อนๆลองมาบอกผมนิดนึงนะครับนะเพื่อเป็นข้อมูลในการเอาไปพัฒนาต่อจะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆหลายๆคนด้วยในการพิจารณานะครับโอเคก็คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้สาระนะครับลองดูครับสวัสดีครับ